มาลองมาเป็นเพื่อนอะไรเนี่ย มาลองเปลี่ยนใบ เป็นลายดี ไปหาลาหานอน ยังปากดีด้วยเขาเราจะบอกเขาเดี๋ยวบอกเขาจะประกาศเจ้า ทนายพัฒน์ไหมบอก อย่าเบาน้ำพระพุทธลาย ผมบอกโอเคทนายพัฒน์มึงพูดนะ ก็เดี๋ยวไปลองเพลงลงเงินเก่า เยาวาน้อง ๆได้ลองพ่อแม่ จัดเลี้ยง เด้ก็เอานี้เอาไปแก้วนี้ทำไมมองไม่ได้ ก็ไปต่อมาเดียวไง เขาบอกว่า ไม่เอาไม่ได้ยัง ได้เลย ไม่อันนี้ เออ อันนี้ได้ไหม ได้แล้วกินเลย ได้แล้ว ไม่เอาอันนี้ไม่เอาแดงทำไม เอาแดงๆกินแดง ไม่ ๆมา เอาแดงไม่เอาแดง กินแดงๆมา แต่ละเอาแดงอะละเขาถ่ายโจ้ใครบอกอย่างคนเดียวใครบอกอย่างว่า เพราะว่าเขาอยากจะกัดไอ้กับน้องอย่างนี้ที่บอกที่เขาอยากเจอพี่กับน้องเขาบอกมึงเก่งแท้คนนั้น ใครบอกน้องน้ำตาลบอก น้ำตาล ยัง บ แต่ อก ยังเจอใครกับน้อง อยากเจอ แฮปปี้เบิร์ดเดย์นะคะ แล้วได้เจอ ร่างกายแข็งแรงที่รักของคนเบิร์ดโลกประเทศได้บุญรวยอยู่แล้วกับวายรวยกว่าไปอีกรวย บอลนกับบอลปิงไม่ได้มีอะไรกับใครนะครับ พวกเราอยู่กันแบบว่า การสลองซองปีบพี่น้องบอลนกับบอลปิงคือการสลองซองปีบอลินอลัน มุนินมุตา ผักบุ้งกุ้งนางทุกคนฉันกลัวจังเลยมือท่าบอกแล้วกลัวน้หนึ่ง แม่กินไหม มีแต่ผู้อยากมาแท้ฟินครับมีแต่ผู้สวยต้วน แม่กิน มาล่า แม่กินเพชรบอลนี่ ได้ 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 เบิร์ดเลยค่ะปีนึงแล้วบอส เว้ยแม่คนดู10,000เอาฝากแม่เป่าดิฝากแม่เป่าเนี่ย เปิดมากผมก็เคยเห็นมีคน เป้ารัศมีสารนครศรีพี่น้องฝากแม่ขวัญเดี๋ยวคนเบิ่ง10,000ตอนตีหนึ่ง เอาปีนี้อยู่บอกก็ออก เอา ปี เพื่อ นี้นามสกุลยังปีนี้นะ เธอก่อนเธอสี่ก็ให้ออก แม่เขาไปอยู่ด้วย คำเดียวหันล่ะพอสิไปแล้วบอกคำเดียวว่าไปไว้จองไปคำเดียวทำหัวใจตึ๊บมีคาขึ้นมาทันทีเลยนี่แหละสิ่งอยากเป่าสิ่งอยากยิ้มเห็นคาแน่ไปหามข้าวกูแน่ มากกว่าเงินเนาะ มากกว่าเงิน คนดูเยอะจังเลยอ่ะ มากกว่าเงินเดี๋ยวบอส จะบอสต้องหาเวลาบอสเอาพี่ไหนพอดีน้องที่นั่งขา เป็นตุ๊ก ไม่เอาธรรมดาก็พอ อะไรครับ เขาไปแล้วเขาเข้าไปแล้ว ไปเลยอาการเลยไอ้กับน้องไหนว่างตัวไหวเขาว่าไอ้กับน้องแล้วมีเสือเขาวันนี้มีเสือเขา บ วั อน ล นี้ นอนเอากระจก กูว่ากูกับคนหนึ่งกันแล้วกันแล้ววะ ไม่เป็นไร ไม่ยุ่งเนาะ เอากระจกขึ้นไหมเบิ่งว่านี่ใช้ไปอะไรมั้ยเอาตัวแจมั้ย เอาหลังคาล่องนึกว่ากระยกขึ้นดีกว่าเอามันไปเป็นสัตว์ไม่ว่าขึ้นตัวนั้นไหม แม่ พวกจะไหว หักเราแล้วมันแหงมันแล้วซ่องก้าวติดบ้องประพาน วันนี้ปิดวงแล้วกันถ้าตรงเกี่ยวพี่งานกันไปเป็นแต่รับเสื้อนะเด้อ เกี่ยวกับบอล ประตูนี้มือบ่ ว่าเด็กตุ่น ประตูนี้มือบ่ แม่ นี่กูว่ากัน นี่พี่ดิ แม่ประตูฟิตครับหนีบมือ นี่ประตูยังก็ว่าคุ้นจะจูบ ก็ได้เบิ่งก็ได้บอกได้ไรสดหนีพี่ลีไอ้คนหนีบหนีบจริงเธอ แสดงว่ามาหอดแล้ว ตึบ มันหนีบหรือมันเอ้าเปิดมาไปมันพังอยู่ มันแรงหรอ เอาเบนอยู่หรอ นั่งได้อันนี้แม่เดี๋ยว ไม่มีความสุขเพราะมันเกี่ยวใครมากกว่ามันจะไม่เกี่ยวน้ำเนี่ย กินแล้วก็กินน้ำด้วยเหรอ มันจะได้ไม่แบบนี่ไงแม่เป้ารัศมีหักเราแล้วมันแทงมันเล้าโย่ติดกาวซ้ำบังประพานเป็นพี่น้องอยากมาเองอยากมางานวันเกิดเลย นี่ไอไป2 รอบแล้ว อย่าเป็นแขกผู้มีเกียรติ พวก อย่า บิ๊กกล่องอะไรเขาดูเป็น10,000โธ่ สวัสดีกับ คุณถ่ายดี แล้วน้องบิ๊กสวัสดีแนมสีว่าไหวแล้ว เปลี่ยน ตาหวานแล้วไม่เปลี่ยนออกตาหวานแล้วลูกไปเพี้ยมากตาหวาน สวัสดีทุกคน มันของเขามัน ว่าเขาเรียกเนี่ยเอาเนี่ย แต่ว่าฉันขับมา10 ชั่วโมงให้มันนะก็เป็นอย่างก็ได้นอน ไอ้เรากินไอ้เอา ไว้น้องบิ๊กจะป้อนพี่ไอหรอ เว้นน้อง ใช่ เอามันเป็นน้องไปไหม คนเคยค้าม้าเคยขี่ เขากินวัดไม่ วัวเคยค้าม้าเคยขี่ ไปกัน น้องไอ้นั่นนะคนนั้นรู้จักไอ้ด้วยเหรอ เขาตายบอลไว้หรอกมีคนยองหนูเลยดิ เป็นคนหย่องมึงน้ำบาย บอดบอกไปทัวตัวหนูเฮ็ด ทำไมเพื่อนเราเรื่องเลยวะ ท่านไหน เพื่อนร่วมอัศบดี บอด พรุ่งนี้บอสบอกว่าขอคุยธุระด้วยหน่อยพรุ่งนี้เอานักกฎหมายมากี่โมง 10
เออคืนให้ได้ มันไม่เห็นหนาบอ ฉันขอเอาเวลาเธอนิดนึงได้ไหมขอเวลาครึ่งชั่วโมงได้ไหมวันสัตว์ตัวหมาเอา เอา ก็มาหาหนอก เรา มา ยังไม่เคยคุยกันจริงจังเรื่องนี้ก็เลยอยากให้มันจบซะรำคาญเรื่องจริง เขาก็โพสต์ได้สตอรี่เยอะเหรอ อร่อยงึดฉันไม่ได้งึดนะฉันไม่ได้สนใจนะ เขาก็แขวนด้วยเหรออ่ะ แล้วไงอ่ะ แอสตาบาร์เฮแอสตาบาร์เฮ ถ้าฉันจะเอาเรื่องฉันเอาได้นะ เอาเลย เอาทนายพัฒน์ทักหานะแม่นิกกี้ ก้อนเนี่ยตะลึกตึก เล่นก็ดีนะเธอเอาเลย แขวนนะเขาแข เอา วน เล นะ ย เขาแขวนบอสตรงนั้นนะ เขาแขวนบอสโนดแม่นิกกี้บอกว่าเอาไหมเอาเลย เจ้าของโรงพยาบาล1,000,000,000โดนแขวนเนี่ยมันเป็นยังไงล่ะ จะมาแขวนฉันแบบนี้ไม่ได้เธออย่างโง่ เสียหาย นะลู เท่าก ไหร่นี่ ไม่เธอต้องมีสตินิดนึงถ้าเธอจะแขวนฉันมึงผิดค่ะถ้ากูจะเอาค่ะ ธุรกิจกูเสียหายนี่มึ แต่ ง ไม่เห็นโปรไฟล์แล้วไม่เห็นชื่อนะเขาปิดนะแต่ว่าเห็นข้อความ มันข้อความสตอรี่มันคือข้อความ แต่ ขอ ว่าง เห็ ฉั น น แต่ว่าเห็นรูปนิดนึงอยู่นะเห็นคอเสื้อนิดนึงอยู่ มันไม่เกี่ยวคือมันข้อความพี่ เพราะมันมีไฟล์อยู่ อุ้ยมีหมวกด้วยแม่มีหมวกอ๋อใส่ไปแล้ว เขาให้รางวัลเขาให้ของขวัญนั่นเคยได้ไหม พวกข่อยพวกเก่งดอกพวกคนย่านคนข่อยกับน้องข่อยคนย่านคนพี่น้อง แต่บางเทื่อมันก็ต้องปกป้องตัวเองบ้างแก แย่ดี บอกเลยดอกได้ไหว แต่ว่าแม่เป่ากับยูนิเฟมอยู่หรอกกับไป3 คนเลย เอา ย้ำบ้า ย้ำขึ้นสาม เอาไง ไปน้ำกันแม่ มักตัวสันซื้อมา 3 เดือน4 เดือน1ก็สิบ้างไรอยู่กันไป พอดีละเพราะว่างเนี่ยแม่ไปให้ก็ได้แม่ว่างหลายอยู่ ของจริงเขาไม่เห่าค่ะ กูไม่เห่าแน่นอน ที่เหลือ เขาอะไรเขา ยูนิเฟมเดือน กูไม่กัดด้วย หายังอุ้ย กูศูนย์ บ่มีเด้อบ่ดูเรื่องเด้อก็เข้าใจ ว่างอยู่ โยไปเขาบ้างแม่สุธภาโย บ้าวใส่หมวกวันนั้นบ้าวที่ไหนบ้าว มวนไปได้ก็มีเวลามา เอาสิกันคือว่ายูแพ้คือว่าหลอกเลือกคือว่าอันเดียงกา อุ้ยชี้บานาน่าโบดชี้อันนั้นอันนี้อยู่แต่ไหนมีเวลามากอันนี้ ฉันไม่ได้สนใจหรอกผู้ชายผู้หญิงผู้อะไรทั้งนั้น อยู่บางหันคือจ้องแม่กูอยู่บ่จะเป็นมีเวลาไป น้ำหนามึง เขานำกับ เพราะเราอยู่ขวดนึงเนาะเนี่ยไปลงเนี่ย ไปตัวค่ะแม่ปูยัง น้องแมงลัก ไม่ใช่น้องแมงดานะ น้องแมงลัก หาที่หาห้อง แมงลักที่ ก็ ว่า เราก็อาบน้ำของพ่อไปกินเขา กูเป็นว่าเป็นเม็ดตลอด เกิดลูกมา นี่เลยนะไอ้รถเขาหวานเลย ของหวานแมงลัก ลูกมากินเขา เหี่ยวคือเขา อันเป็นอันบุญๆสีดำๆของแม่แหมเม็ดน้อยๆแหม แมงลักอยู่จังหวัดอะไรนะแมงลักอยู่อาหารอะไรแมงลัก น้องไม่ใช่แมงดาค่ะลูกน้องคือแมงลักค่ะ มันอยู่ในของหวานอะไรอาหารอะไรก็ น้ำแมงลักได้ มันเป็นน้ำเป็นสีอะไรไม่ใช่รักแหมยินดีเจ้า เชิญครับสวัสดีครับ